สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของทีมชาติสเปนและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเรอัลมาดริดซึ่งสุดยอดตำนานนักเตะกองหลังคนนั้นคือเฟอร์นันโด เอียโรเฟอร์นันโด เอียโรมีชื่อเต็มของเขาคือเฟอร์นันโด ลุย เอียโรโดยเฟอร์นันโด เอียโรเกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปีค.ศ. 1968 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 55 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับเฟอร์นันโด เอียโรมีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 187 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศสเปน จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของเฟอร์นันโด เอียโรกันดีกว่านะครับเฟอร์นันโด เอียโรเขาจะเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางและกองกลางตัวรับเป็นหลักเฟอร์นันโด เอียโรเขาเป็นที่รู้จักในแบบนักเตะกองหลังตัวกลางล่างใหญ่และดูเป็นนักเตะที่น่าเกรงขามเป็นอย่างมากโดยเฟอร์นันโด เอียโรนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในด้านความแข็งแกร่งและเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมีความดื้อรั้นและการเข้าปะทะในสนามได้เป็นอย่างดีซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการเจอกันระหว่างทีมฝ่ายตรงข้ามในสถานการณ์1 ต่อ 1ได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยไม่หนำซ้ำนะครับเฟอร์นันโด เอียโรเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการจ่ายบอลหรือเปิดบอลจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำรวมถึงเขายังเป็นนักเตะที่มีการจบสกอร์เฉียบคมเป็นอย่างมากในฐานะผู้เล่นกองหลังตัวกลางซึ่งถ้าเทียบกับกองหลังตัวกลางคนอื่นในยุคนั้นเขาแทบจะเป็นอันดับต้นๆในตำแหน่งกองหลังตัวกลางที่ทำประตูได้สูงสุดในช่วงยุคของเขาเลยต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของเฟอร์นันโด เอียโรต่อนะครับเฟอร์นันโด เอียโรเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1987 ในช่วงอายุวัย 19 ปีโดยเฟอร์นันโด เอียโรเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรบายาโดลิดสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศสเปนซึ่งในช่วงแรกของเฟอร์นันโด เอียโรกับบายาโดลิดนะครับเขาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรบายาโดลิดด้วยฟอร์มที่โดดเด่นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งในช่วงนั้นซึ่งหลังจากนั้นเฟอร์นันโด เอียโรเขาก็ได้เป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้นทันทีโดยเขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสรบายาโดลิดได้2 ฤดูกาลและได้ย้ายสโมสรในเวลาต่อมาซึ่งเขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสรได้ถึง58 นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีค.ศ. 1989 เฟอร์นันโด เอียโรเขาได้ย้ายจากสโมสรบายาโดลิดเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปนโดยในช่วงแรกของเฟอร์นันโด เอียโรกับเรอัลมาดริดนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนกลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีไม่หนำซ้ำนะครับเฟอร์นันโด เอียโรเขายังมีส่วนสำคัญในการพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปนมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันทีโดยในช่วงที่เฟอร์นันโด เอียโรเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเรอัลมาดริดในช่วงนั้นนะครับนั่นคือเฟอร์นันโด เอียโรเขาได้ถูกผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดในช่วงนั้นปรับเปลี่ยนบทบาทตำแหน่งหลากหลายตำแหน่งในช่วงที่อยู่ลงรับใช้สโมสรอยู่บ่อยครั้งแต่เฟอร์นันโด เอียโรไม่ว่าเขาจะได้รับในบทบาทตำแหน่งไหนก็ตามเขาก็จะทำหน้าที่ในตำแหน่งของเขาได้อย่างโดดเด่นไม่หนำซ้ำนะครับเขายังเป็นนักเตะที่ชื่นชอบในการจบสกอร์ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนในสนามก็ตามโดยในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรเรอัลมาดริดนะครับเขาทำประตูให้กับเรอัลมาดริดได้ถึง127 ประตูรวมทุกรายการโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เฟอร์นันโด เอียโรลงรับใช้สโมสรเรอัลมาดริดนะครับเฟอร์นันโด เอียโรพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนได้ถึง5 ฤดูกาล
และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปได้ถึง3ฤดูกาลและแชมป์ซูเปอร์โกปาเอสปัญญาอีก4รายการซึ่งเฟอร์นันโดเอียโรเขายังพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างอินเตอร์คอนติเนตัลคัพได้อีก2รายการและยูฟ่าซูเปอร์คัพโคปาดีเลและโคปาอิโบโลอเมริกาอีกอย่างละ1รายการซึ่งเขาได้พาสโมสรเรอัลมาดริดกวดแชมป์รวมทุกรายการถึง17รายการในนามสโมสรโดยหลังจากที่เฟอร์นันโดเอียโรเขาได้พาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์มากมายและลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเฟอร์นันโดเอียโรเขาได้มองหาความท้าทายอีกครั้งโดยเขาลงรับใช้เรอัลมาดริดได้ถึง14ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง610นัดรวมทุกรายการซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช 2003 เฟอร์นันโดเอียโรเขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรอัลรายานสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศกาตาร์โดยเขาได้อยู่ลงรับใช้อัลรายานได้1ฤดูกาลและได้พาอัลรายานคว้าเอมิออฟกาตาร์ครับแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศกาตาร์ได้1รายการและหลังจากนั้นเขาได้ย้ายสโมสรอีกครั้งซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช 2004 เขาได้ย้ายจากสโมสรอัลรายานเข้าสู่สโมสรโบตันวันเดอร์เลอร์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษโดยเขาได้อยู่ลงรับใช้โบตันวันเดอร์เลอร์ได้อีก1ฤดูกาลและในช่วงท้ายฤดูกาลเฟอร์นันโดเอียโรก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปีคริสตศักราช 2004 ซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง716นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรได้ถึง18ฤดูกาลต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของเฟอร์นันโดเอียโรต่อนะครับเฟอร์นันโดเอียโรในนามทีมชาตินะครับเฟอร์นันโดเอียโรลงรับใช้ทีมชาติสเปนโดยเฟอร์นันโดเอียโรเขาเปิดตัวในทีมชาติสเปนในปีคริสตศักราช 1989 ในช่วงอายุวัย 21 ปี โดยเฟอร์นันโดเอียโรในนามทีมชาตินะครับเขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรับของทีมชาติสเปนในช่วงยุคนั้นแต่เฟอร์นันโดเอียโรเขาไม่สามารถพาทีมชาติสเปนเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เฟอร์นันโดเอียโรลงรับใช้ทีมชาตินะครับนั่นคือเขาเป็นผู้ทำประตูมากสุดเป็นอันดับ6ของทีมชาติสเปนโดยทำประตูกับทีมชาติไปถึง29ประตูจากการลงเล่นถึง89นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมโดยเฟอร์นันโดเอียโรลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง14ฤดูกาลและเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2002 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเฟอร์นันโดเอียโรสุดยอดกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของทีมชาติสเปนและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเรอัลมาดริดซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ